ลมแรงมากเต็นท์พังไปที่หนึ่งแล้วตอนนี้พวกเรากำลังช่วยเอาหินใส่ถังขยะแล้วก็มัดตอนนี้เต็นท์พังเกือบหมดทุกเต็นท์แล้วจากเต็นท์สวย